สวัสดีค่ะกันดานะคะสวัสดีครับผมอองชาแนลนะครับวันนี้พวกเรามีอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้เลยครับสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ แบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ มันเป็นจุดตัดระหว่าง2เทคโนโลยีที่ทรงพลังสุดๆในยุคนี้ครับ นั่นก็คือการสร้างแอปด้วยความช่วยเหลือจาก AI กับการกระจายผู้ใช้งานผ่านระบบบล็อกเชน ข้อมูลที่เราจะมาอธิบายให้ฟังวันนี้มาจากประกาศล่าสุดของ Pi Network ครับ ซึ่งมันเผยให้เห็นวิสัยทัศน์ที่เจ๋งมากๆ ในการดึงนักพัฒนาและผู้ใช้งานมาเจอกัน และบอกเลยว่ามันกำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการสร้างซอฟต์แวร์ไปตลอดกาลเลยละครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ สมัยก่อนเนี่ยการสร้างซอฟต์แวร์คือส่วนที่ยากที่สุดเลยใช่ไหมครับ ต้องเรียนเขียนโค้ดกันเป็นปีๆ แต่เดี๋ยวนี้พอมี AI เข้ามาช่วย การสร้างแอปพลิเคชันหนึ่งอาจจะใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง ฟังดูดีใช่ไหมล่ะครับ แต่ปัญหาที่ตามมาและกลายเป็นความท้าทายใหม่ที่โหดกว่าเดิมก็คือ พอแอปสร้างเสร็จแล้ว ใครจะมาใช้งานมันจริงๆล่ะ ปัญหาในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของความสามารถในการสร้างอีกต่อไปแล้วครับ แต่เป็นเรื่องของการหาคนใช้งานมารองรับผลงานเหล่านั้นตั้งหาก และการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ล่ะครับที่ทำให้เกิดคำศัพท์ใหม่ที่กำลังฮิตสุดๆ นั่นก็คือคำว่า vibe coding อธิบายง่ายๆ มันคือกระบวนการที่นักสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ขั้นเทพหรือคนที่ไม่มีพื้นฐานการเขียนโค้ดเลยแม้แต่นิดเดียวสามารถเสกไอเดียในหัวให้กลายเป็นแอปที่ใช้งานได้จริงแบบรวดเร็วทันใจโดยพึ่งพาเครื่องมือ AI อย่าง Codex, Claude Code, Replit, Cursor หรือ Lovableเครื่องมือพวกนี้มันเหมือนเวทมนต์เลยครับทุกคน มันทลายกำแพงความรู้ด้านเทคนิคไปจนหมด ทำให้แทบทุกคนสามารถสร้างซอฟต์แวร์ได้แบบอิสระสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอเจ้า Vibe Coding มันทำให้กำแพงในการเริ่มต้น หรือที่เรียกกันว่า barrier to entry ลดหวบลงมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือใครๆก็สร้างแอปได้ไงครับ และพอมีแอปผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด การแข่งขันเพื่อแย่งชิงความสนใจจากผู้ใช้งานก็เลยพุ่งปรี๊ดทะลุเพดานไปเลย การจะหาคนมาใช้แอปหรือ user acquisition กลายเป็นสนามรบที่เดือดเลือดสุดๆ นักสร้างสรรค์ยุคนี้กำลังเจอกับปัญหาใหญ่เลยค่ะว่า ผลงานของตัวเองอาจจะจมหายไปในทะเลแอปพลิเคชันนับล้านๆตัว ถ้าไม่มีช่องทางกระจายผลงานที่ดีพอ ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ การเขียนโค้ดจนเสร็จสมบูรณ์หรือมีแอปพร้อมใช้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองโค้ดที่เขียนมาสวยหรูจะไม่มีความหมายอะไรเลยครับถ้าแอปนั้นไม่มีองค์ประกอบอื่นที่จำเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้จริงๆต้องเข้าถึงกลุ่มผู้ใช้งานจริงได้ต้องมีระบบหลังบ้านสำหรับการชำระเงินและต้องมีคอมมูนิตี้ที่จะช่วยให้แอปนั้นถูกค้นพบและถูกดึงไปใช้งานอย่างต่อเนื่องซึ่งเอาจริงๆนะการจะสร้างของพวกนี้ขึ้นมาเองจากศูนย์เนี่ยมันทั้งยากแล้วก็ผลาญทรัพยากรมหาศาลเลยล่ะครับและแล้วคำตอบของปัญหานี้ก็โผล่มาครับมันซ่อนอยู่ในตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆนั่นคือ60ล้านคนบวกๆฟังไม่ผิดครับ60ล้านนี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติลอยๆนะครับแต่เป็นจำนวนของผู้ใช้งานที่เรียกว่า engage pioneers หรือผู้บุกเบิกที่มีส่วนร่วมแบบ active สุดๆในระบบนิเวศของ Pi Networkนี่คือฐานเครือข่ายที่ใหญ่โตมโหฬารมากและมันถูกนำเสนอในฐานะทางออกขั้นสุดยอดสำหรับปัญหาคอขวดเรื่องการหาผู้ใช้งานครับลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าแอปที่เพิ่งปั้นเสร็จใหม่ๆด้วย AI สามารถเข้าถึงคนกว่า60ล้านคนนี้ได้แบบทันทีมันจะสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ขนาดไหนเอาละครับเข้าสู่ส่วนแรกกันเลย Pi App Studio กับบทบาทการเป็นเครือข่ายกระจายผู้ใช้งานคืออย่างนี้ครับ Pi Network เขาเตรียมโครงสร้างพื้นฐานไว้ให้แบบสำเร็จรูปพร้อมเสิร์ฟเลยไม่ว่าจะเป็นระบบลงชื่อเข้าใช้ Pi Sign In กระเป๋าเงินดิจิทัล Pi Wallets ระบบยืนยันตัวตน KYC เครือข่ายโฆษณาระบบการชำระเงินไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานที่ขับเคลื่อนโดยมนุษย์แบบกระจายศูนย์ลิสต์ยาวเหยียดเลยใช่ไหมครับสิ่งที่ข้อมูลนี้กำลังบอกเราก็คือนักสร้างสรรค์ไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาปวดหัวนั่งสร้างระบบหลังบ้านที่ซับซ้อนพวกนี้เองอีกต่อไปแล้วครับปล่อยให้พายจัดการงานหินพวกนี้ไปแล้วเอาเวลาไปโฟกัสกับการปั้นไอเดียเจ๋งๆให้อัพดีกว่าครับมาถึงส่วนที่2ครับการผสานระบบใน2นาทีด้วยการนำ SDK มาใช้แบบไร้รอยต่อขั้นตอนการทำงานคือมันง่ายแบบแทบไม่น่าเชื่อเลยครับสเต็ปแรกก็แค่เริ่มสร้างแอปด้วยเครื่องมือ AI ภายนอกที่เราถนัดไปตามปกติสเต็ปที่2ไปคัดลอกพร้อม
หรือคำสั่งเฉพาะที่ทาง Pi App Studio เขาคิดและจูนมาให้อย่างดีแล้ว และสเต็ปสุดท้ายเอาพร้อมนั้นล่ะครับไปแปะกลับลงใน AI ตัวเดิมเพื่อให้ระบบมันจัดการเชื่อมต่อ Pi SDK ตรวจสอบการตั้งค่าต่างๆแล้วก็ยัดระบบการชำระเงินของ Pi เข้าไปให้แบบอัตโนมัติจบปิ๊งไม่ต้องมานั่งงมเขียนโค้ดเชื่อมต่อเองให้ตาแฉะมันคือการก๊อปแล้ววางที่ฉลาดสุดๆไปเลยครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆลองนึกถึงตัวอย่างการเอาเกมคลาสสิกอย่าง Connect 4 หรือเกมหยอดเหรียญ4แถวมาเชื่อมต่อระบบดูสิครับตัวอย่างนี้ทำให้เราเห็นเลยว่าพรอมที่ถูกปรับแต่งมาอย่างเป๊ะของ Pi เนี่ยมันทำงานยังไงคือมันไม่ได้แค่ช่วยผสาน SDK เข้าไปแบบเร็วๆลวกๆนะครับแต่ระบบมันจะเช็คให้ชัวร์เลยว่าแอปของเราทำตามกฎและแนวทางของนักพัฒนา Pi Network แบบเป๊ะๆซึ่งแปลว่าพวกข้อกำหนดด้านระบบ compliance หรือการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันถูกฝังรากลึกไว้ในพร้อมเหล่านี้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นเลยล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนการจะเข้ามาอยู่ในเครือข่ายระดับ60ล้านคนได้มันก็ต้องมีมาตรฐานกันนิดหนึ่งจริงไหมครับแอปที่จะผ่านด่านได้ไฟเขียวให้เข้าถึงระบบการชำระเงินบนเมนเน็ตของ Pi ได้เนี่ยจะต้องพิสูจน์ให้เห็นถึงประโยชน์ในการใช้งานจริงต้องมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ต้องทำงานได้อย่างเสถียรและที่สำคัญที่สุดต้องมีรูปแบบการใช้งานด้วยเหรียญ Pi ที่ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ครับซึ่งสเปคพวกนี้แหละครับที่เป็นตัวกรองสำคัญในการรักษาความปลอดภัยและคุณภาพให้กับผู้ใช้งานนับ10ล้านคนในระบบนิเวศนี้ส่วนที่ 3 ครับเศรษฐกิจ AI ยุคใหม่กับการก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจออนไลน์พอเราถอยออกมามองภาพรวมทั้งหมดนี้มันชวนให้เราตั้งคำถามสำคัญมากๆเลยครับว่าการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจของคนธรรมดาอย่างพวกเราในยุคที่ AI ครองเมืองเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ในยุคที่ AI ช่วยเราคิดและทำงานแทนได้แทบจะทุกอย่างบทบาทของเราในการสร้างคุณค่าจะไปอยู่ตรงไหนสิ่งที่เราเจาะลึกจากข้อมูลของ Pi Network ในวันนี้ได้เผยให้เห็นคำตอบที่เป็นรูปธรรมมากๆเลยครับนั่นก็คือการคืนพลังกลับมาให้ผู้คนให้ทุกคนสามารถเป็นทั้งผู้สร้างสรรค์และเจ้าของธุรกิจระดับโลกได้ด้วยตัวเองหวังว่าทุกคนจะได้เห็นถึงโอกาสใหม่ๆที่กำลังเปิดกว้างในโลกของ Vibes Coding กันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง Pi Bot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ